สวัสดีครับก็คลิปนี้เรามาลองบีบีกันนะครับในระยะประมาณ3-4 เมตรกับกระสุน0.14นะครับ0.14 กรัมดูซิว่ามันจะแตกไหมผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะแตกหรือเปล่าโอ้ยเอสเคกระสุน0. 0.40 กรัมนะครับผมก็40 กรัมพูดง่ายๆดูนัดเดียวเมื่อกี้แตกเลยเมื่อกี้ก็ระยะที่ยิงเมื่อกี้ประมาณ3-4 เมตรนะครับผมน่าจะประมาณ3-4 เมตรแหละแตกเลยนัดเดียวดับ